ซองวิสัย97เป็นซองเล่าเรื่องเล่านิทานนิยายเสียงภูมิใจเสนอตำนานคุมทรัพย์ที่ยังบ่ทันค้นพบแห่งหลวงพระบางณที่ดินแดนล้านสร้างแห่งหลวงพระบางเป็นดินแดนที่สวยงามอุดมหังมีเต็มไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำและเคยมีชื่อเสียงลือสาปรากฏในประวัติศาสตร์แห่งชาติลาวเป็นเวลายาวนานหลายปีนครหลวงของดินแดนล้านสร้างแห่งนี้ในสมัยหนึ่งเคยมีชื่อว่าเสียงดงเสียงทองอันเป็นนครที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทองคำและทรัพย์สมบัติของแผ่นดินมากมายกายกองคนลาวผู้เป็นเจ้าของก็เป็นชาติพันธุ์ที่พิละอาจหาญมีการต่อสู้ปกปักรักษาสร้างบ้านแปลงเมืองสืบกันมาหลายเช่นคนเคยมีเจ้ากษัตริย์สืบทอดราชวงศ์ต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยก่อนจะมาถึงสมัยขุนสัวขุนยีปาขุนวิลิบาขุนกันหางและขุนล้อตามลำดับนครหลวงแห่งนี้เคยมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าพญาจันทพนิชเป็นผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงลือสาในการเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทองคำปกครองบ้านเมืองด้วยศีลธรรมและนำเอาความอยู่เย็นเป็นสุขเจริญหุ่งเฮืองมาสู่ภัยฟ้าราษฎรเป็นเวลาอันยาวนานจนกลายเป็นนิทานเรื่องเล่าเว้าสืบทอดต่อกันมาว่าแต่ปางก่อนยังมีชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าวจันทาอาศัยอยู่เมืองเวียงจันทน์เป็นคนธรรมดาสามัญทำมาหากินด้วยการขายหมากขายภูในแต่ละวันลาวได้หาบกระตาภูเที่ยวไปขายในที่ต่างๆนอกจากจะขายอยู่บริเวณบ้านแล้วยังหาบไปขายอยู่ในบ้านอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไปด้วยการอาศัยวัดและศาลาท้ายหมู่บ้านเป็นบ่อนพักเสาตอนแลงค่ำวันหนึ่งลาวได้หาบกระตาภูเข้าไปในวัดเพื่อขออาศัยพักเสานอนแฮมข้างคืนโดยได้รับความเอื้อเฟื้อจากญาพอท่านหนึ่งในคืนนั้นขณะที่จันทานอนหลับไหลลาวก็กำลังฝันแบบแปลกๆตอนนั้นญาพอก็ได้ยินเสียงดนตรีเสกงันสนั่นขึ้นอยู่ใกล้ๆกับจันทาญาพอก็รู้สึกแปลกใจหลายจึงเอามือซุกกระซากกระตาภูที่วางขั้นกลางระหว่างบอนนอนของพวกเขาทั้งสองเพื่อจะปลุกให้จันทาตื่นมาฟังเสียงดนตรีอันมหัศจรรย์นั้นพร้อมกันแต่เมื่อท้าวจันทาถูกปลุกตื่นสะดุ้งขึ้นความฝันอันแปลกประหลาดพร้อมเสียงดนตรีที่ดังกึกก้องกังวานอยู่วังยานี้ก็หายไปทันทีญาพอเห็นดังนั้นจึงล้มหัวลงนอนโดยบ่ปากบ่เว้าประการใดส่วนจันทาเมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสนใจในความฝันของตนเป็นที่สุดแต่ก็บ่กล้าเล่าความฝันให้ญาพอฟังเพราะว่าคิดเกรงใจเมื่อหุ่งเศร้ามาหลังจากซวยหน้าแล้วจันทาก็หาบกระตาภูไปเลาะขายตามปกติเมื่อพบชาวบ้านที่หักแพงคุ้นเคยแบบว่าเห็นผู้ใดก็เล่าความฝันของตนให้ฟังไปหลายคนแต่ชาวบ้านสัมผัสเว้าแตกต่างกันออกไปต่างๆนานายิ่งเฮ็ดให้ลาวเกิดความกังวลสับสนในความฝันของตนบางคนก็เว้าว่าเป็นผู้น้อยอย่างเฮาอย่าฝันใหญ่มันจะเป็นความอับปีจังไห้บางคนก็ว่าฝันดีจะกลายเป็นร้ายแถมบางคนก็ยังเว้าอีกว่าบ่ควรเชื่อความฝันเพราะบางครั้งนอนฝันได้กอดสาวมื้นตาขึ้นมาสัมผัสได้กอดหมอนเมื่อเป็นแนวนั้นลาวจึงกลับไปหาญาพอและถามขึ้นว่าญาพอเอ๋ยข้าน้อยนอนหลับไปในคืนนั้นได้ฝันว่าตนเป็นผู้มีฤทธานุภาพ
ปากคาบดวงจันทร์สองตีนยันพระอาทิตย์บ่ฮู้ว่าจะเป็นนิมิตร้ายหรือดีประการใดทานเอ๋ยจงแก้ความฝันนี้ให้ข้าน้อยได้ทอนเมื่อได้ฟังจันทาเล่าความฝันแปลกประหลาดแบบนั้นญาพอก็นึกถึงเสียงดนตรีเสพงั้นที่ตนเองได้ยินในคืนเดียวกันนั้นจึงคิดคะนึงในใจว่าสายผู้นี้ต่อไปภายภาคหน้าอาจจะเกิดเป็นผู้มีบุญนักสักใหญ่ได้เป็นเจ้าคนนายคนแน่นอนคิดแล้วย่าพ่อก็กล่าวขึ้นว่าดูเถิดลูกเอ๋ยคำฝันเหล่านี้เป็นนิมิตที่ดีฝันอันประเสริฐหากขึ้นเมื่อทางเหนือจะเกิดโศกไสในภายภาคหน้าบ่ซ่าก็ไว้นี่แหละเมื่อทำนายความฝันนั้นแล้วย่าพ่อก็ได้แนะนำสั่งสอนแก่ท้าวจันทาด้วยความหักแพงโดยได้บอกเอาไว้ว่าจงให้เชื่อถือใจของตนเป็นที่ตั้งด้วยเหตุปัจจัยหลายประการจะให้ทานทรัพย์สนจงอยู่ในศีลกินในธรรมแล้วความฝันจะเกิดเป็นจริงเช่นนั้นแล้วลูกเอ๋ยนับแต่นั้นมาท้าวจันทาก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของย่าพ่อทำมาหากินด้วยความดุมันภาคเพียรและซื่อสัตย์สุจริตจนกลายเป็นพ่อค้าผู้หนึ่งที่ทุกคนก็เอิ้นว่าพ่อค้าขายผูย้อนเหตุว่าได้เริ่มจากการขายผูเป็นต้นทุนอยู่ต่อมาท้าวจันทาได้ซอกซื้อหาเหือค่าลำหนึ่งแล้วก็สักชวนเอาญาติพี่น้องและเพื่อนมิตรสหายหลายคนขึ้นเหือไปด้วยกันพวกเขาทอเหือค่าจากเมืองเวียงจันทน์ขึ้นเมื่อทางทิศเหนือตามการแนะนำของย่าพ่อเวลาที่ทอเหือตามลำแม่น้ำของขึ้นไปถึงผาตัดแก้และผาตั้งในขณะนั้นก็ปรากฏว่าได้มีทองคำติดปลายไม่ทอขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ย้อนปฏิบัติตามคำสั่งสอนของย่าพ่ออย่างเคร่งครัดแล้วเห็นทองคำติดปลายไม่ทอขึ้นมา2-3 เทื่อท้าวจันทาก็บ่ยอมเอาจนพวกลูกเหือพากันห้องครวญครางตบแข้งตีขาจมออกมาว่าโอ้ยเสียดายเด้เสียดายเด้เนาะตอนที่ท้าวจันทากำลังโยนคำลงในน้ำก็ได้ยินทุกคนจมเสียดายอยู่แบบนั้นทุกครั้งท้าวจึงกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอย่าจมเสียดายไปเลยเขาจะได้หลายกว่านี้เป็นหมื่นเป็นแสนเท่าในภายข้างหน้าพุ่นแท้ใดว่าแล้วก็พากันสืบต่อทอเหือขึ้นเหนือสักไซหลายวันหลายคืนจนมาถึงดอนซ้ายแห่งหนึ่งชื่อว่าดอนซ้ายควายหาหรือดอนซ้ายมงคุนฝั่งเมืองจอมเพชรของปัจจุบันไปฮอดหั่นก็เป็นเวลาค่ำพอดีจึงพากันจอดเหือไว้ทาแล้วขึ้นเมื่อปุกตูปปุกผามพักเซาอยู่ดอนนั้นตื่นเศร้ามาก็มีชายคนหนึ่งแบกเอาก้อนหินลงมาหาท้าวจันทาได้ถามว่าเดี๋ยวก่อนท่านเอ๋ยท่านแบกวัตถุนั้นมาเฮ็ดหยังชายคนนั้นก็ตอบว่าคอยแบกหินลับผ้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนเครื่องค้าบางอันของทานนี่แหละเมื่อนั้นท้าวจันทาจึงกล่าวขึ้นว่าอันที่ทานแบกมามันแม่นก้อนทองคำแสนแพงแหงมีค่ามากมายแท้แล้วทานเอ๋ยเมื่อได้ยินดังนั้นล้าวก็ป่งลงจากบ่าก็ปรากฏเห็นว่าก้อนหินลับผ้าฝนมีดนั้นได้กลายเป็นก้อนทองคำที่มีค่าแสนแพงแท้ทุกคนที่เห็นต่างก็พากันเงึดง้ออัศจรรย์เพราะปากของท้าวจันทาว่าจริงเป็นแท้เว้าจ่าว่าอันใดออกมาจากสิ่งของธรรมดาก็เกิดกลายเป็นทองคำไปหมดจึงพร้อมกันจัดตั้งพิธีมโหฬารพากันเฉลิมฉลองถึง7 วัน 7 คืนอย่างคึกคืนม่วนซื่นหลังจากครบวันถ้วน7ท้าวจันทาก็ได้บอกให้คนทั้งหลายไปเก็บเอาก้อนหินที่เป็นทองคำอยู่หาดดอนนั้นมากองไว้
เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติของชาติบ้านเมืองจากนั้นก็แจกจ่ายให้คนทั้งหลายได้เป็นหังเป็นหมีกันทุกทั่วหน้าเหตุการณ์อันมหัศจรรย์นั้นได้กลายเป็นข่าวลือพื้นเพไปทั่วทุกแห่งหนผู้คนที่อยู่แดนไกลก็ได้พากันมาเต้าโฮมกันเป็นกลุ่มอย่างหลวงหลายและพ้องกันย่องย้อสรรเสริญบุญคุณของท้าวจันทราพอค้าขายมาขายผู้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าผู้คนมาเต้าโฮมกันอยู่หนาแน่นอังนับมื้อนับหลายขึ้นจากที่เคยเป็นป่าดงพงไผ่แถวนั้นก็ถึงฮื้อทางออกเพื่อสร้างหอปราสาทลาดสวังและเวลาขุดดินลงไปเพื่อจะฝังเสาก็พบแผ่นทองคำใหญ่ในพื้นดินเป็นจำนวนหลายด้วยเหตุนั้นเองหอปราสาทหลังนั้นจึงได้ถูกตั้งชื่อว่าโลหะปราสาทหรือโฮงเสียงดงเสียงทองตามนิมิต2ประการดังกล่าวเมื่อสร้างสำเร็จแล้วจึงพร้อมกันเอาก้อนคำมากองยองกันขึ้นเป็นราชบัลลังก์แล้วอัญเชิญเอาท้าวจันทราพอค้าขายหมากภูขึ้นนั่งถึงกองทองคำและจัดพิธีพระราชบรมราชาภิเษกให้เป็นองค์กษัตริย์ปกครองบ้านเมืองขนานนามว่าพญาจันทพานิชสถิตสุวรรณภูมิที่มีชื่อเสียงลือนามโดยกลายเป็นนครหลวงที่กว้างใหญ่และสวยงามอันมีนามว่าเสียงดงเสียงทองตั้งแต่นั้นมาเมื่อได้ขึ้นเสวยราชปกครองบ้านเมืองแล้วพญาจันทพานิชก็บ่ได้ประมาทมัวเมาในความสุขส่วนตัวของพระองค์แต่อย่างใดพระองค์ได้ทรงนำพาภัยฟ้าประชากรสร้างสาบ้านเมืองให้หุ่งเหืองยิ่งขึ้นและบ้านเมืองที่เพิ่นได้สร้างเอาไว้ประกอบมี7เสียงคือเสียงดงเสียงทองเสียงมวกเสียงแมนเสียงมวลเสียงเล็กและเสียงเงินจนดินแดนเสียงทองได้กลายเป็นเมืองหังเมืองมีอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินคำเข้าน้ำซ้ำป่าภัยฟ้าราษฎรก็นับถือยกย่องชื่นชมให้พระองค์เป็นเจ้าเหนือหัวอย่างสุดหัวใจอยู่ต่อมาหลายฟ้าหลายปีพญาจันทพานิชเห็นว่าตนเองจะบ่ตั้งเทียงมั่นคงถาวรเพราะร่างกายเริ่มอ่อนเพลียโหยแห้งด้วยพยาธิโรคาต่างๆและก่อนสังขารของตนจะสิ้นสุดลงไปนั้นพระองค์ก็รู้ดีว่าต่อไปในภายภาคหน้าบ้านเมืองก็จะมีการผันแปรไปตามยุคตามสมัยอาจจะเกิดโรคภัยด้วยธรรมชาติและสงครามเพื่อบ่ให้ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำวัตถุอันมีค่าที่พระองค์กับชาวเมืองเคยสะสมมาทั้งชีวิตนั้นเสื่อมโทรมจิบหายสาบสูญไปตามกาลเวลาและย่านลูกหลานผู้สืบเสื้อแทนตระกูลก็อาจจะได้รับความทุกข์ยากลำบากอึดหิวจึงหาวิธีซุกซ่อนทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไว้เป็นอย่างดีด้วยการเอาไปเก็บเชืองไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วให้มีทหารผู้จงรักภักดีปฏิญาณสังเวยชีพของตนเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มทรัพย์เหล่านั้นเอาไว้หรือเอิ้นอีกอย่างว่าเป็นปูโสมเฝ้าทรัพย์นั่นเองและยังได้สร้างสัญลักษณ์เป็นรูปปั้นนกย้างสีขาวหน้าตาเศร้าหมองไว้ที่ปากถ้ำพร้อมกับให้ปัญหาเป็นคำปริศนาไว้12ข้อหลังจากพญาจันทพานิชได้เสื่องซ่อนสมบัติไว้ดีเป็นทีเรียบร้อยแล้วอยู่ต่อมาบ่ดลพระองค์ก็หมดสิ้นอายุสังขารของตนลงไปเท่าแก่บูหารเคยเว้าเอาไว้ว่าการที่พญาจันทพานิชได้ประดิษฐ์สร้างรูปปั้นนกยางโศกเศร้าง่วงเหงาหมายไว้ที่ปากถ้ำนั้นก็เพื่อว่าถ้าหากการเวลาผ่านพ้นไปจะให้คนมีสติปัญญามีศีลธรรมค้นคว้าสืบรู้พบเห็นบอนที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัตินั้นอีกประการหนึ่ง
ก็เพื่อจะให้ผู้มีปัญญาแก้ไขปัญหา12ข้อให้บรรลุลุล่วงเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเวียกบ้านการเมืองสืบต่อไปด้วยดีแต่ว่าเมื่อใดหากบ่ทันถึงยุคถึงสมัยและแก้ไขปัญหาของนกยางบ่ทันตกแตกคนเฮาก็บ่สามารถเห็นนกยางและค้นพบขุมทรัพย์ที่พญาจันทพนิชฝังไว้นั่นได้ซึ่งปัญหาของนกยาง12ข้อมีคือดังนี้ 1. นกยางเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่กอกค่อยบ่กอกย้อนป่าบ่บ้วน 2. ป่าเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่บ้วนค่อยบ่บ้วนย้อนหญ้าไสหก 3. หญ้าไสเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงหกค่อยหกย้อนงัวบ่กัด 4. งัวเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่กัดค่อยบ่กัดย้อนเจ้าของบ่ปล่อย 5. เจ้าของเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่ปล่อยงัวค่อยบ่ปล่อยย้อนว่าค่อยแสบท้องหิวเข้า 6. ท้องเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงแสบท้องค่อยแสบท้องย้อนเข้าบ่สุก 7. เข้าเอ๋ยเป็นหยังจริงบ่สุกค่อยบ่สุกย้อนไฟบ่ลุก 8. ไฟเอ๋ยเป็นหยังจึงบ่ลุกค่อยบ่ลุกย้อนฟืนมันสุง 9. ฟืนเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจึงสุงค่อยสุงย้อนฝนตกหำ 10. ฝนเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจึงตกหำค่อยตกหำย้อนกบเขียดมันห้อง 11. กบเขียดเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจึงห้องพวกค่อยห้องแท้ย้อนงูไล่กัด 12. งูเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจึงไล่กัดกบเขียดแต่ปัญหาข้อ12นี้ยังบ่ทันมีผู้ใดตอบได้เถื่อเพราะเป็นปัญหาที่พัวพันซึ่งกันและกันอย่างแน่นแฟ้นซึ่งปัญหาสุดท้ายได้กล่าวถึงงูบรรดานักปราชญ์อาจารย์แต่เก่าก่อนก็เคยมีการค้นคว้าและหาคำอธิบายกันมาแล้วเป็นจำนวนหลายแต่ก็บ่ทันมีไผสามารถจัดการแก้ไขปัญหานั้นให้ตกแตกเป็นจริงได้ดังนั้นพญาจันทพนิชผู้คิดกว้างมองไกลจึงได้ปั้นแต่งรูปนกยางเป็นสัญลักษณ์หมายเอาไว้และเมื่อใดถึงยุคถึงสมัยหากมีผู้คนแก้ไขปัญหานกยางตกแตกแล้วเมื่อนั้นรูปของนกยางก็จะปรากฏขึ้นแก่สายตาคนทั้งหลายแล้วคนผู้มีศีลธรรมมีสติปัญญาก็จะสามารถค้นพบและนำเอาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำวัตถุมีค่าที่ฝังเอาไว้ในพื้นดินนั้นออกมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์ต่อการบำรุงปรับปรุงชาติบ้านเมืองให้เข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองและให้สมตามความประสงค์ของพญาจันทพนิชซึ่งผู้ทรงเป็นห่วงเป็นใยนำลูกหลานเลนหลอนผู้สืบเชื้อชาติตระกูลคนลาวจนถึงทุกวันนี้และต่อไปในภายภาคหน้าหากใครคิดว่าตนเองมีความสามารถแก้ไขปัญหา12ข้อนั้นก็ลองค้นคว้าซอกหาคุมทรัพย์นั้นได้เลยถ้าพบแล้วก็อย่าลืมเอามาแบ่งแอดจักหน่อยก็แล้วกันเป็นอะไรได้ท่านผู้ชมถ้ามักก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราในการเฮ็ดเรื่องใหม่ๆออกมาเด้อแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสบายดี